เกรดแรมเดิม4 กิกนะครับลูกค้าต้องการให้อัปเกรดเป็น8 กิกสวัสดีครับช่างฮานะครับวันนี้มาอัปเกรดแรมของตัว Mac Air ตัวนี้ครับ Mac Air ตัวปี 2013-14 นะครับเป็นโมเดล A1465 ครับตัวนี้แรมเดิมนะครับอันนี้เป็นตัวเมนบอร์ดนะครับตัวแรมเดิมของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่4 กิกนะครับลูกค้าต้องการให้อัปเกรดเป็นตัว8 กิกมาอัปเกรดกันนะครับ Welcome to Smile IT Service to Smile IT Service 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 โอเคนะครับเปลี่ยนแรมจาก4 กิกนะครับเป็น8 กิกเรียบร้อยนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ต้องการอัปเกรดเครื่องให้เร็วขึ้นนะครับอัปเกรดตัวแนนหรือว่าอัปเกรดตัวแรมก็สามารถส่งให้ผมช่างฮาร์ดทำให้ได้นะครับแล้วก็ฝากร้านไปด้วยครับร้านมี10 สาขาแล้วครับในกรุงเทพมี9นะครับต่างจังหวัดที่จันทบุรีมี1 ที่วันนี้ช่างฮาร์ดขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ Smile IT Service